มื่อ2 ปีก่อนผมเคยทำคลิปวิดีโอที่พูดถึงความชื่นชอบและความยอดเยี่ยมของบอนด์ฉบับทิโมธี ดัลตันมาในคราวนี้ผมจึงอยากมาสานต่อเป็นภาคที่2ของวิดีโอในวันนั้นเพราะที่ผ่านมาผมก็ได้เล่าถึงประวัติของบรรดานักแสดงชายที่รับบทเจมส์บอนด์กันไปแล้วแต่ยังไม่เคยเล่าประวัติของดัลตันเลยถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราก็ไปรับชมกันเลยครับทิโมธี เลนาร์ด ดัลตัน และเกจหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อทิโมธี ดัลตันเกิดเมื่อวันที่ 21 มีนาคม ปี 1946 ที่เมืองโควินเบย์ ประเทศเวลส์ เขาเติบโตมาในครอบครัวที่รักงานศิลปะและเริ่มสนใจการแสดงตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น เขาจึงได้เข้าศึกษาการแสดงที่ Royal Academy of Dramatic Art ในลอนดอน และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเขาก็ได้ฉายแววการแสดงของเขาในภาพยนตร์เรื่อง The Lion in Winter ปี 1968 ในบทพระเจ้าฟิลิปที่ 2 แห่งฝรั่งเศสซึ่งตอนนั้นดัลตันมีอายุราว 22 ปี ในเวลานั้นเองที่ดัลตันได้รับการทาบทามเป็นครั้งแรกให้มารับบทเป็นเจมส์บอนด์แทนที่ชอน คอนเนอรีแต่ด้วยอายุที่ยังน้อยเกินไปและฝีมือการแสดงที่ยังไม่มากพอดัลตันตอบปฏิเสธในครั้งนั้นก่อนที่บทบาทนี้จะตกเป็นของจอร์จ เลนซันบี้ในเวลาต่อมานั่นเองเมื่อเข้าสู่ยุค 70 ดัลตันก็ได้สั่งสมประสบการณ์ด้วยบทบาทต่างๆมากมายทั้งในวงการละครเวทีและวงการภาพยนตร์จึงเริ่มมีชื่อเสียงทั้งในอังกฤษและต่างประเทศการแสดงของเขามักจะโดดเด่นในเรื่องความเข้มข้นและความลึกซึ้งซึ่งได้กลายมาเป็นเครื่องหมายการค้าของสไตล์การแสดงของเขาในปี 1979 ดัลตันก็ได้เป็นนักแสดงรับเชิญในซีรีส์เรื่อง Charlie's Angels อีกด้วยในยุค 80 ดัลตันยังคงมีบทบาทโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นบทบาทเจ้าชายบารินในภาพยนตร์เรื่อง Flash Gordon รวมถึงบทเอ็ดเวิร์ด โรเชสเตอร์ในซีรีส์ Jane Eyre ที่ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ BBC ในปี 1983 เมื่อโรเจอร์ มัวร์ประกาศอำลาบทบาทเจมส์บอนด์อย่างเป็นทางการในปี 1985 บทบาทนี้ก็ได้ถูกเสนอให้กับดัลตันอีกครั้งแต่ด้วยตารางงานที่ค่อนข้างเยอะจึงทำให้เขาตอบปฏิเสธไปอีกเป็นครั้งที่ 2ในเวลานั้นเพียร์ส บรอสแนนจึงได้ถูกเลือกให้มาเป็นบอนด์คนใหม่แต่สุดท้ายบรอสแนนก็หมดสิทธิ์เพราะยังติดสัญญากับซีรีส์แจ้งเกิดของเขาอย่าง Remington Steele คราวนี้แหละครับที่ดัลตันเคลียร์ตารางงานจนเรียบร้อยแล้วเมื่อโอกาสหวนกลับมาหาเขาอีกครั้งเขาจึงตอบตกลงทิโมธี ดัลตันตั้งใจที่จะนำเสนอภาพลักษณ์ของเจมส์บอนด์ตามต้นฉบับของเอียน เฟลมิงเขาศึกษาบทบาทนี้ผ่านการอ่านนวนิยายเจมส์บอนด์และปรารถนาที่จะนำพาความเป็นมนุษย์ที่ดูสมจริงให้กับตัวละครนี้ซึ่งผมก็เชื่อว่าไม่มีนักแสดงที่รับบทเจมส์บอนด์ 007 คนใดที่ตั้งใจและทุ่มเทในการเคารพบทประพันธ์เท่ากับดัลตันอีกแล้วครับ The Living Daylights ประสบความสำเร็จไม่น้อยในด้านคำวิจารณ์และรายได้ซึ่งมากกว่าหนังบอนด์2 เรื่องสุดท้ายของโรเจอร์ มัวร์แต่ License to Kill สร้างจุดเปลี่ยนอีกครั้งให้กับแฟรนไชส์นี้เพราะนี่คือหนังบอนด์เรื่องแรกที่ดำเนินเรื่องโดยใช้บอนด์เป็นจุดศูนย์กลางจากที่ผ่านมาจะเป็นการดำเนินเรื่องผ่านการทำภารกิจของบอนด์ซึ่งแนวคิดนี้ถูกนำกลับมาใช้อีกครั้งในภาพยนตร์เรื่อง Skyfall ของ Daniel Craig แต่แน่นอนว่าในปี 1989 ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากนักความนิยมในหนังบอนด์ก็เข้าสู่ช่วงขาลงอีกครั้งความจริงแล้วในช่วงต้นยุค 90 นั้นมีการวางแผนที่จะสร้างหนังบอนด์เรื่องที่ 3 ของดัลตันไว้แล้วและมีการกำหนดชื่อเรื่องไว้ว่า The Property of a Lady และมีกำหนดเข้าฉายในปี 1991 แต่ทว่าทุกอย่างก็ต้องล้มเลิกไปด้วยสาเหตุบางประการและความล่าช้าในการสร้างหนังบอนด์เรื่องใหม่ในเวลานั้นทำให้ในปี 1994 ดัลตันจึงตัดสินใจยุติบทบาทนี้อย่างเป็นทางการหลังจากนั้นดัลตันก็ยังคงทำงานในวงการภาพยนตร์มาอย่างต่อเนื่องและมักจะได้รับบทบาทเป็นผู้ร้ายหรือตัวละครที่มีความคลุมเครือทางศีลธรรมหลายครั้งดัลตันได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของแฟรนไชส์ Toy Story โดยได้ให้เสียงพากย์ตัวละครมิสเตอร์พิกเกิลแพนนี่จึงทำให้เขาได้ค้นพบความสามารถด้านอื่นๆของตัวเองและช่วยเพิ่มมิติใหม่ให้อาชีพของเขาอีกด้วย Hi, excuse me. Shh. Can you tell me where I am? The guy's just asking a question. Well, excuse me. I'm trying to stay in character. และล่าสุดดัลตันก็ได้ฝากผลงานการแสดงในซีรีส์เรื่อง 1923 ของ Paramount Plus ซึ่งปัจจุบันมี 2 ซีซั่นและซีซั่นที่ 2 ก็เพิ่งจะออกฉายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2025 ที่ผ่านมานี่เองครับ I'll kill your wife. I will skin her alive.
and I will bury your children in her fucking hide. ด้านความสัมพันธ์ดาวตันเป็นนักแสดงเจมส์บอนด์เพียงคนเดียวที่ยังไม่เคยเข้าพิธีวิวาห์กับใครแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เคยคบหากับเวเนซ่า เลดเกฟนักแสดงหญิงชาวอังกฤษในช่วงปี 1971 ถึง 1986 และได้คบหากับออกซานา กีกอริวานักร้องและนักแต่งเพลงชาวรัสเซียในช่วงปี 1995 ก่อนที่ทั้งคู่จะมีลูกชายด้วยกันนั่นคืออเล็กซานเดอร์ ดาวตันในปี 1997 แต่แล้วทั้งคู่ก็แยกทางกันด้วยดีในปี 2003 ทิโมธี ดาวตันบริหารความมั่งคั่งและการลงทุนอย่างชาญฉลาดตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขามีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิราว 25 ล้านเหรียญสหรัฐณ ปี 2025 นี้ นอกจากรายได้จากงานแสดงแล้วดาวตันยังลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ตลอดหลายปีที่ผ่านมาโดยเป็นเจ้าของทรัพย์สินทั้งในสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรหวังว่าเรื่องราวที่นำมาฝากกันในครั้งนี้จะทำให้ทุกคนได้รู้จักชายคนนี้กันมากขึ้นนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ